สวัสดีครับคลิปนี้มาแก้ไข iPhone 6 สัญญาณ Wi-Fi อ่อนนะครับปกติแล้วทั่วๆไปสัญญาณ Wi-Fi ควรจะแรงนะครับมือถือควรจะอยู่ห่างจาก Wi-Fi ได้ 10-20 เมตรเลยแต่ว่ามือถือเครื่องนี้ห่างจากเราเตอร์บ้านไม่ได้เลยต้องอยู่ในระยะ 1 เมตรนะครับพอเดินออกไปเนี่ยสัญญาณอ่อนทันทีก็เลยหาสาเหตุหาวิธีแก้ไขมาพบว่าเราจะต้องเปลี่ยนเสาสัญญาณตัวนี้นะครับเข้าใจว่าเป็นอุปกรณ์รหัส T2103 นะครับผมก็เลยสั่งซื้อออนไลน์มาลุยเลยซึ่งถ้าหายเนี่ยก็จะเป็นคลิปวิดีโอเอาไว้ให้ทุกท่านสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับขอลองดูก่อนปกติแล้วผมก็ลองแบบนี้เพราะว่าอะไหล่มันราคาไม่แพงเป็นอะไหล่จากมือถือเครื่องอื่นนะครับเอามาขายเป็นอะไรมือสองซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้ขอแค่เรารู้ว่าเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวไหนก็ลุ้นเอาถ้าเกิดว่าผ่านเนี่ยจะเป็นความรู้เอาไว้ให้นะครับอุปกรณ์ที่คุณจะต้องมีนะครับก็คือไขควงเล็กจะเป็นรุ่นไหนก็ได้นะครับผมมี Xiaomi Y5 ตัวนี้แล้วก็ผมมีรุ่นที่เป็น Odia ด้วยนะครับแต่ว่า Odia มันเยอะไปผมจะใช้แค่2ตัวนะครับก็คือไขควงแฉกเล็กแล้วก็ไขควงรูปดาวนะครับแค่นี้ก็เลยใช้ใบ5ก็พอส่วนอีกชุดหนึ่งก็คือเครื่องมือแกะครับจะเป็นเครื่องมือชุดนี้ผมมีชุดใหญ่ชุดเล็กเลยก็สั่งซื้อมาเป็นอุปกรณ์ไว้ประจำบ้านก็ได้นะครับมาเริ่มลุยกันได้เลยครับโอเคปกติแล้วจะเป็นแม่เหล็กนะเราสามารถหมุนออกมาแบบนี้ได้เลยครับโอเคให้เรียงน็อตเอาไว้ให้ถูกตำแหน่งนะครับเพื่อความง่ายในการประกอบกับเครื่องมือพวกนี้ก็จะจำเป็นค่อนข้างเยอะค่อยๆแซะปกติแล้วการแซะไม่ได้ยากครับเขาจะมีล็อกเดือยอยู่เรื่อยๆเป็นจุดๆไปนะครับค่อยๆแซะประมาณนี้โอเคผมเดรนแบตใช้จนแบตหมดแล้วนะครับค่อยมาซ่อมเพื่อความมั่นใจผมก็ใช้จนแบตหมดสนิทตอนนี้ดูภายในแบตเตอรี่ยังปกตินะครับเราจะค่อยๆแซะเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวเนี้ยดูใกล้ๆเลยสังเกตดูตัวนี้นะครับตัวนี้รูปทรงนี้เขาวางอยู่ท่านี้นะผมจะเทียบให้ดูตัวนี้นะครับดูรูปทรงนี่นะอยู่บริเวณนี้ตรงนี้นะครับดูรูปทรงตัวนี้เขาจะอยู่บริเวณนี้นี่เลยนี่นะครับการที่จะเอาตัวนี้ออกมาเนี่ยก็จะต้องเอาบอร์ดทั้งบอร์ดนี้ออกมาเพราะว่าเท่าที่ดูเขาแปะอยู่ใต้บอร์ดนี่นะครับเขาแปะอยู่ใต้บอร์ดโครงบอร์ดตัวนี้เลยฉะนั้นจำเป็นจะต้องแกะทั้งหมดนะครับลองเทียบดูน็อตก่อนนะครับปกติแล้วจะเป็นไขควงแฉกเล็กนะครับโอเคใช้ไขควงแฉกเล็กสุดหมุนได้เลยตัวนี้คือน็อตแบตเตอรี่ครับโอเคนี่คือแบตเตอรี่หามุมดีๆแล้วก็งัดขึ้นมาโอเคแบตเตอรี่ออกมาแล้วครับแล้วก็ตัวนี้นี่ออกมาแล้วแล้วก็ตัวเล็กตัวนี้นะครับบริเวณด้านล่าง3ชิ้นนะครับก็จะมีชิ้นนี้ตัวนี้เล็กๆ1กลมๆนี้นะครับแล้วก็สายพายใหญ่ตรงนี้ออกมาแล้วนะครับแล้วก็จะมีแบตเตอรี่ตัวนี้โอเคมีแค่นี้นะครับด้านล่างอย่าลืมถอดซิมด้วยนะครับเอาซิมออกมาก่อนเลยถัดมาก็เป็นชุดจอครับคือตรงนี้เลยนะครับจะมีทั้งหมด5ตัวครับจากนั้นก็แกะจอครับ
ตัวนี้เป็นจอนะครับโอเค1 2 3 4จอจะมีอยู่4สายแพรนะครับเรียงกันอยู่ตอนติดก็ต้องติดย้อนกลับนะถัดมาเป็นสายแพรตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าด้านล่างมันไม่ได้ต่อกันนะครับถัดไปครับจะเป็นน็อตคู่นี้นะครับก็เอามาวางเรียงกันไว้จำลำดับน็อตด้วยนะครับค่อยๆแซะออกทีละส่วนตัวนี้ออกมาก่อนนะครับตัวนี้นะค่อยๆใช้ครีมหนีบนะครับถัดจากนั้นก็ถอดสายแพรตรงนี้ทิ้งไว้ก่อนเลยนะครับถัดมาครับเป็นน็อตตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้บริเวณนี้จะเป็นแบนใหญ่นะครับโอเคออกมาแล้วกลับมาใช้ไขควงแฉกนะครับต้องเรียงลำดับให้ถูกต้องด้วยนะครับตอนจัดเรียงเหลือตัวล่างโอเคตัวนี้โอเคออกมาแล้วก็จะเหลือตัวนี้สุดท้ายตัวล่างครับน่าจะหมดแล้วแล้วก็สุดท้ายตัวนี้ดูเหมือนน่าจะหมดแล้วนะครับลองขยับนิดนึงโอเคดูเหมือนจะขยับได้แล้วโอเคครับได้แล้วค่อยๆแซะค่อยๆแงะแบตเตอรี่ถอดแล้วนะโอเคค่อยๆแงะครับจะมีพวกสายแพรพวกอะไรพวกนี้ขวางอยู่โอเคตอนจะใส่นี่ต้องถอดดีๆโอเคได้แล้วออกมาแล้วครับตัวนี้คือแผงวงจรของ iPhone 6 นะครับโอเคด้านล่างเป็นแบบนี้คราวนี้เราจะมาถอดตัวนี้เพื่อเปลี่ยนค่อยๆแซะนะครับกดแน่นๆนะแนะนำตอนกดใช้ผ้าหรือทิชชู่กดแนบกับพื้นนะครับโอเคมันหักเข้าใจว่าที่มันใช้ไม่ได้เพราะมันหักครับเนี่ยตรงนี้มันแตกมันหักโอเคพอจะทราบสาเหตุแล้วนี่นะครับตอนใส่เนี่ยแนะนำว่าให้กดกับพื้นเรียบๆนะครับผมก็จะเอามาแล้วก็กดใส่พื้นเรียบๆแบบนี้ซึ่งก็เป็นเรียบธรรมดานี่แหละครับเราออกแบบเองได้นะครับก็ค่อยๆคีบให้ลงล็อกเช็คว่าเขาลงล็อกก่อนดีหรือเปล่านะครับสัมผัสได้ตอนที่เรากดเนี่ยเราจะสัมผัสได้ครับว่าเขาตรงหรือเปล่านะครับรู้สึกว่าฝั่งนี้จะมีของเก่าติดด้วยนะฝั่งนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องแซะหัวตรงนี้ออกผมเจอว่าตรงเนี้ยมันไม่หลุดตรงเนี้ยจริงๆควรจะเป็นตัวขั้วนี่นะครับ
ควรจะเป็นแบบนี้ผมเจอว่ามันหักแล้วมันขาดคาอยู่โอเคเราเอาเล็บจิกก็ได้จิกมันต้องดังแก๊กหรือมีจังหวะแก๊กด้วยนะตรงนี้นะครับคุณเอาเล็บคุณจิกลงไปเลยจิกไปแบบเนี้ยแก๊กมันจะรู้สัมผัสได้นะครับต้องใจเย็นๆแล้วก็หามุมดีๆส่องทุกด้านเพื่อความมั่นใจลองอีกรอบหนึ่งครับรองพื้นด้วยนะด้วยถุงแบบเป็นพลาสติกก็ได้นะครับแล้วกดอีกทีหนึ่งทุกจุดเลยโอเคแน่นแล้วมั่นใจครับเช็คชัวร์แล้วว่ามั่นใจครับทุกจุดเลยกดอีกทีโอเคแน่นสนิทพร้อมสาเหตุของสัญญาณอ่อนนะครับก็คือขาของแอนเทนนาหักนะครับบริเวณเสาสัญญาณตัวนี้ขาหักเลยแล้วก็ขั้วที่เป็นตรงนี้ที่เป็นจุดที่เอาไว้เชื่อมครับตรงนี้นะครับตัวเชื่อมกับบอร์ดมันหลุดจากกันหลุดมาตรงนี้ทำให้สัญญาณมันไม่วิ่งนะครับตรงนี้นะหลุดเลยค่อยๆใส่ย้อนกลับนะครับค่อยๆใส่ย้อนกลับครับจุดที่ยากคือสายแพรจุดนี้ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีสายแพรอยู่หลายจุดเลยสายแพรใหญ่ตรงนี้ด้วยครับแล้วก็สายแพรเล็กจุดนี้ตั้งแต่แรกนะครับต้องเอากลับขึ้นมาให้หมดโอเคตัวนี้ก่อนเลยครับก่อนอื่นเลยเราจะใส่ตัวแอนเทนนาตัวนี้เข้าไปครับตัวนี้ครอบอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ครับจากนั้นก็ตัวนี้หมุนตัวล่างก่อนเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับถัดมาโอเคฝั่งนี้ตัวนี้นะครับโอเคเรียบร้อยครับค่อยๆแปะสายแพรกลับครับโอเคต้องให้แก๊กพอดีนะครับจากนั้นเปลี่ยนเป็นไขควงแฉกเราจะขันน็อตตรงนี้นะครับฝั่งด้านบนครบแล้วจอจะมี4สายแพรนะครับตรงนี้วางลงไปก่อนนะครับสายแพรใหญ่สุดอยู่ด้านในค่อยๆประกบนี่นะครับสายแพรใหญ่สุด1 2 3 4โอเค
ครบแล้วสลับจอถัดไปก็ประกบสายจอครับค่อนข้างที่จะตึงๆนิดนึงนะครับต้องค่อยๆให้น็อตตรงรูนะสุดท้ายของน็อตประกบสายแพรจอครับครบแล้วฝั่งจอเรียบร้อยครับคราวนี้เป็นสายแพรเกี่ยวกับแบตเตอรี่และการชาร์จนะครับใส่ตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับตัวเล็กๆเนี่ยค่อนข้างใส่ยากเสร็จแล้วก็ใส่แบตเตอรี่นะครับโอเคครบถ้วนแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ชิ้นสุดท้ายประกบแบตเตอรี่ครับโอเคครบแล้วนะครับใส่น็อตตัวสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เปิดเครื่องชาร์จโอเคกลับมาแล้วครับ Wi-Fi กลับมาแล้ว Wi-Fi ชัดมากนะครับเป๊ะเลยสัญญาณตอนนี้ก็ค่อนข้างแรงดีก็โอเคครับสัญญาณแรงดีทดสอบเดินรอบบ้านแล้วรับสัญญาณได้ไกลปกติเลยสิ่งที่เป็นปัญหาของคลิปนี้นะครับผมเจอว่าตัวรับสัญญาณมันหักตัวนี้มันขาดนะครับขาของตัวแอนเทนนามันหักแล้วก็มันหลุดจากวงจรเนี่ยครับสังเกตดูตรงนี้ที่เจอนะครับเนื่องจากตัวแอนเทนนาหรือเสารับสัญญาณขามันหักเข้าใจว่าวงจรที่เป็นทองแดงคงหักด้วยนะครับบริเวณนี้นะแล้วก็ส่วนที่เป็นแจ็คเนี่ยมันหลุดตรงนี้เล็กๆเนี่ยมันหลุดออกมาจากขั้วนะครับบริเวณด้านนี้ตอนที่ผมถอดเนี่ยมันยังหักหลุดคาขั้วอยู่เลยต้องแซะออกนะครับเราเปลี่ยนตัวรับสัญญาณก็ดีขึ้นเหมือนเดิมเหมือนมือถือปกติเลยนะครับก็เอามาฝากประมาณนี้ถ้าเกิดท่านใดติดตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ค่อยๆเปลี่ยนตามนี้นะครับสามารถซื้ออุปกรณ์ตามลิงก์ใต้คลิปมาเปลี่ยนได้ง่ายๆทำช้าๆขอแค่มีเครื่องมืออุปกรณ์นะครับแล้วก็จดให้ดีว่าตำแหน่งไหนบ้างน็อตตำแหน่งไหนบ้างเรียงตามลำดับนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ